เบื้องทางนี่ต้นมะพร้าวอยู่ข้างเงี้ยต้นมะขามหวานก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวเราปีนี้เนาะต้นยางหน้าในเบื้องทางหน้าบ้านคนมีดอนเดียวว่าถ้าแล้วมืออื่นก็จะไปตัดใส่แน่อยู่พวกคนต้นไส้ก็ได้สูงคักปีเนี้ยทางนั้นกับว่าท่านสูงไปในดอกเปี้ยงแอวแต่ว่าก็งามขึ้นทุกคนปวดน้ำเจ้าสาเต็มอยู่คนเงี้ยนหลังหน่อยโอ้ยเบิ่งฝ่าในเปียงเมือดฝ่ามั่วดินมาจิตตกเอาพวกคุณเบิ่งกี่ฝาเนี่ยยานโตอีกอยู่เด่นๆคนน่ะ